อะไรไหมคะพี่ไม่นะจ๊ะโอ้ลีเท่าไหร่ แม่จะโมแล้วแม่จะเป็นพี่เก๋อยู่ตรงนี้พี่เก๋อยู่ไม่ได้นะเพี่ย400กินไป300ทั้งหมดรถลงจะวางเย็นอยู่เนื้อหมดเลยแล้วมันเป็นไข่หน่อย คนสวยไปไหนแล้วเนี่ย มาเล่นตัวใหม่ไม่หมอตัวใหม่นะแต่ไม่เขาก็ฝากขายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยยังไม่ต้องทำก่อนไอ้วินนั่นทำไมถึงยากกันยากบอกว่าก่อนไอ้วินนี่อะไรนะอะไรนะ ตัวตัดที่ติดแพ็คไม่มีตัวตัดต้องไป พี่แมวสั่งตอนนะ
ไม่ใช่ธรรมดาเมาด้วยเห็นไหม ขายครึ่งโลเฮียตัดสินครึ่งโล นิวไปไหนเล่าไปบ้านนู้นจ่ายเท่าไหร่ข่าวมา ฮะโอ้รู้ว่ากูไม่มีใครชอบกว่าเยอะจริงๆไม่มีตังค์ทอนอ่ะแล้วค่อยมาจ่ายได้ปะหรือว่าให้ลงบินมีบินอยู่นะพี่แท็บมาเปิดไว้เหรออ๋อครับร้านนี่คือพวงใหญ่นะ